รู้มาตั้งนานเผยวิธีแก้ผ้าสีตกแบบขั้นเทพทำง่ายนิดเดียวค่ะมันเริ่มเลยการซักเสื้อผ้านั้นใครบอกว่าเป็นเรื่องง่ายซึ่งบางครั้งต้องใช้ความใส่ใจเป็นพิเศษยิ่งหากเสื้อผ้าซื้อมาใหม่ยิ่งต้องเช็คว่าสีตกหรือเปล่าเพราะหากไม่มีการเช็คแล้วมีการนำไปซักรวมกับเสื้อผ้าอื่นๆหากผลที่ออกมาคือเสื้อสีตกแล้วก็ความเสียหายย่อมเกิดแน่ๆค่ะดังนั้นการแก้ปัญหาเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ควรรู้อย่างยิ่งคือให้นำเสื้อผ้าที่สีตกมาแช่ในน้ำเกลือก่อนซักโดยใช้อัตราส่วนเกลือป่น1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ3ถ้วยตวงแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงจากนั้นจึงนำผ้าไปซักตามปกติซึ่งจะทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องสีตกทั้งยังช่วยรักษาสีเสื้อไม่ให้ซีดเร็วช่วยรักษาเนื้อผ้าให้มีคุณภาพด้วยค่ะในกรณีเป็นผ้ายีนก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้เพียงแต่เติมเกลือป่นลงไป1ส่วน4ถ้วยตวงต่อน้ำ20ถ้วยตวงยีนตัวเก่งของคุณก็จะดูใหม่อยู่เสมอค่ะ